ดร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าของเรามีอะไรบ้างวันนี้วันนี้ขายยายดอกพี่คนนี้เลยอันนี้ไหมเล็กเดี๋ยวยิ้มทิพย์เอาไปมาใบ3 เพิ่ม เป็ดซ้ำนี่ เอามาเถอะมานี่ข้าวเอาไปก่อน ทำอะไรกันคะ วางไข่ค่ะ ฟองไข่ค่ะ ไข่กุ้ยชอย ไข่ไม่สุกใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ไข่ไม่สุกไข่ปอกยากใช่ไหม ค่ะต้องทะนุถนอมค่ะกิโล ใช่แล้ว ลูกอ่ะลูกชิ้นถูกเดือนไม่กี่ลูกเอ้า เราทำข้าวมันไก่แล้วก็ข้าวหมูแดงแล้วก็บะหมี่หมูแดงนะคะทุกคนเนี่ยค่ะแล้วก็ลาบซาอันนี้จะเป็นเครื่องลาบซาอาหารสิงคโปร์นะคะทุกคนจะเสียงดังไปหน่อยนะคะเพราะว่าที่งานเขาเปิดเพลงอันนี้จะเป็นน้ำซุปลาบซานะคะ ว่าเมีย ไก่ค่ะดูแม่ครัวของเรา นะคะไข่ไก่เหรอ เราอยู่ในครัวกันค่ะแหม่มันใหญ่เลยค่ะแปรวว่างแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย ว่างค่ะว่าง ตอนนี้เริ่มซาแล้วลูกค้าเริ่มซาแล้วเราก็มีเวลาเมาส์มอยกันนิดนึงกินข้าวแล้วก็เมาส์มอยกันค่ะโจโนเจ้า